โอ้ยเอ้ยอ๋อกลัวแล้วไอ้สุกินตําคูมันเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อกี้ถึง2กรัมพุ่นโอ้ยไปใส่ทานดําไปส่งในอยู่งานหมอลําอยู่ตลาดเจ้าเฮามักหมอลําเด้อเกี่ยวลงไปเอ้าหนูเฮามีแต่เพลงสติงคือว่าจังซั่นบรุงแบล็คอายกําลังมาใหม่ตัวนี้เปิดหมอลําให้ฟังแน่ข่อยมีเพลงหมอลํามีแต่เพลงสติงกันยังวะเดี๋ยวนี้ข่อยฟังแต่เพลงสติงแบล็คอายแฟนข่อยเองจะฟังหรือบ่ฟังก็แล้วกูบ่มักเพลงสติงหั่นน่ะยังว่าฟังหมอลํามึงบ่เข้าใจบ่หมอลําสาวน้องให้หมอลําบ้านเกินเพลงลูกทุ่งหั่นมันมีแต่แผ่นแท้หายากซื้อยากแต่ว่าเพลงสติงนี่ดาวน์โหลดใน YouTube ก็ได้กูซื้อมาแผ่นแท้แผ่นปองไปฟังหมอลําเว้าคืออมขี้มาเว้าบ่มีก็อยากให้มีโอ้ยนี่ทุยบ่แข็งนะโอ้ยบ่เข้าใจบ่กูอยากฟังเพลงสาวน้องบอนหรือว่าสาวน้องไทยเข้าใจอยู่แต่ว่าเจอแซ่ข่อยบีบขี่เป็นน้ํามันบ่โอ้น่ะมึงมักจังได๋ดิกูหมอลํามึงบ่เข้าใจบ่หมอลําหือเอาบุญข้าวมึงเอาไปทําน้ํากูฟังข่อยได้บ่เป็นบ่เคยลําเด้อเถื่อน้ําแม่น้ําบ่อยากได้ยินจังมันบ่แม่นจังซั่นน้ําให้ฟังให้ติแต่กูสิลํามึงฟังเอาฟังโอ้ยโอ้โอ้บ่แม่นบ่มีผู้เลี้ยงผู้เกื้อบ่ได้กินหยังเฮาฮักใหญ่ทุกคนมีพ่อมีแม่ที่ให้กําเนิดตัวเฮาและเพิ่นก็ฮักก็ห่วงบ่ว่ายามแล้งหรือยามเฒ่าความฮักเพิ่นมีต่อเฮานั้นมันยิ่งใหญ่กว่าภูเขามันยาวกว่าสายน้ำมันล้ำลึกกว่าธรณีนี่ล่ะคือสิ่งสำคัญที่เฮาควรจำไว้คำว่าพ่อและแม่เพิ่นเฮ็ดทุกอย่างเพื่อเฮาได้ถึงว่าจะทุกข์หรือยากถึงจะลำบากหรือเจ็บถึงจะเมื่อยหรืออ่อนล้าอดซอกเอาซีนตอนหน้าหาซอกเอาบาตอนใหญ่มาให้ลูกได้อยู่ได้กิน
คำว่าพ่อและแม่เพิ่นหาเลี้ยงลูกนั้นจนว่าหน้าดำหน้าแสบต้องตาแดดแข็งฝนต้องทนละกำทุกอย่างต้องอาบเหงื่อต่างน้ำลั่งสู่ฟ้าหน้าสู่ดินทนเลี้ยงลูกผู้เสือหิมบ่ให้ไตให้บ่ให้กินตั้งแต่ตีนเท้าฟ้าห้อยแต่ตีนยังแดงแข็งยังน้อยจนว่าใหญ่กาหน้าบ้านเพิ่นบ่เคยจมบ่เคยคานพ่อยันแต่ลูกบ่ได้กินคำว่าพ่อและแม่เพิ่นสอนเฮาแต่แนวดีสีแต่ทางที่ถูกต้องเฮาผู้เป็นลูกก็ให้หูฟังเพิ่นแดกอย่าสู้จ้องห้องซ้ำแดงมักขึ้นความกล้าว่าคำแข็งมักเที่ยงคำพ่อคำแม่ระวังเด้อบึดหนึ่งจะเป็นดังคำพวกเท่าแก่ลูกบ่ฟังความพ่อแม่พี่มันจะแก่ลงหม้อหน้าหกตกลงอะเรจีนคอยอยากให้ทุกคนฮักพ่อแม่นั้นให้หลายเพิ่นเฮ็ดทุกอย่างเพื่อเฮาได้เฮาก็ควรจะเฮ็ดให้เพิ่นได้ทุกอย่างคือกันผู้เป็นลูกยิ่งก็ให้หูจักพาง่ายส่วนผู้เป็นลูกชายก็ให้หูจักพาเข้าให้ตึงเด็กลูกสาวให้หูหาเงินหาทองบ่แม่นตื่นมาแล้วต้องหูแต่แบมือข้อแม่เฮาควรสอนควรหาพ่อเพิ่นก็เฒ่าก็แก่ทั้งตอนเฮาเลี้ยงพ่อแม่เพื่อเป็นการตอบแทนเพิ่นเลี้ยงเฮามาเป็นแบดเป็นเก่าแต่ว่าพวกเขาจะเลี้ยงพ่อแม่ได้บ่เขาควรตักน้ำให้เพิ่นห้ามควรห้ามน้ำให้เพิ่นกินคนเข้าเลี้ยงหัวควายก็เอาคัดไทยเพื่อพ่นละปุกเพิ่นเลี้ยงลูกก็อยากกินเนื้อกินแฮงเขาควรหูสร้างหูซาหูจักปวดจักแปงเป็นลูกนักลูกแพงข้องพ่อและแม่เพราะว่าหน้าดีเขายังทำห้าเขาปุกถ้าหากลูกดีเขาก็ทำห้าพ่อห้าแม่ถ้าลูกบ่ดีพ่อแม่เพิ่นก็ลำบากถ้าลูกเว้ายากพ่อแม่เพิ่นก็ปากเปียกถ้าลูกบ่ฮู้จักเรียกพ่อแม่เพิ่นก็ทุกข์ใจจึงอยากบอกอยากเตือน